สวัสดีครับกลับมาพบกันใน EP 2นะครับใน EP นี้ก็จะพูดถึงสิ่งที่ FortiGate นะครับมีการอัปเดตในเวอร์ชัน7นะครับซึ่งวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ตัวGUI นะครับก็คือตัว Graphic User Interface นะครับว่าเวอร์ชัน7เนี่ยมีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างนะครับก็เข้ามาที่ในส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับซึ่งมันจะมีกราฟตัวใหม่เกิดขึ้นมานะครับในเวอร์ชัน7นะครับชื่อว่าApplication Bandwidth Utilization Graph นะครับซึ่งเป็นกราฟที่สามารถโชว์การใช้งานแอปพลิเคชันนะครับได้ในรูปแบบของ Real Time นะครับสามารถโชว์ In Out Traffic นะครับสามารถดูแอปพลิเคชันเป็นแบบ Stack ก็ได้เป็นแบบ Overview ก็ได้นะครับสามารถเลือก Time Frame ได้นะครับแล้วก็สามารถดูทราฟฟิกที่วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับเป็น Real Time Graphic ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะดูในส่วนของตัวกราฟแบนด์วิดต์เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของตัวอินเทอร์เฟซกราฟิกอยู่แล้วเนาะอินเทอร์เฟซแบนด์วิดต์กราฟอยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าใน GUI ตัวแดชบอร์ดตัวกราฟของ FortiOS เนี่ยก็มีการพัฒนาครับมาตั้งแต่เวอร์ชัน 6.0 6.2 6.4 นะครับก็มีในส่วนของการเอาตัว FortiView นะครับเข้ามาใช้ในส่วนของตัว FortiGate Dashboard ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าใครสนใจในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็สามารถ enable เข้ามาใช้งานได้นะครับในส่วนของ FortiOS เวอร์ชัน7นะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่มีการ improve เข้ามาในเวอร์ชัน7เหมือนกันนะครับก็คือในส่วนของตัว SSL VPN แล้วก็ IPsec VPN นะครับเสียดายว่าตัวเดโมเนี่ยที่โชว์เนี่ยไม่ได้มีการทำนะครับในส่วนของการทำ VPN นะครับซึ่งตัว VPN ตัวเนี้ยมันก็สามารถโชว์ดีเทลของการใช้งานตัว VPN ได้นะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของFabric นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกราฟที่โชว์ในส่วนของตัว topology นะครับซึ่งก็จะมีการสามารถโชว์ในส่วนของตัว logical topology นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชัน7เนี่ยก็คือสามารถดูในระดับของตัว VDOM ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัว lab ที่ผมมีอยู่นี้ก็ไม่ได้มีในส่วนของตัว VDOM เนาะฉะนั้นมันก็จะโชว์ได้แค่ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น FortiGate นะครับ FortiSwitchต่อมานะครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชัน7นะครับแล้วก็อาจจะถูกใจสายเดฟนะครับก็คือในส่วนของตัว API นะครับซึ่งสามารถโชว์ในหน้า GUI ได้เลยนะครับแล้วก็แค่คลิกเปิดขึ้นมาดูนะครับแล้วก็กด View นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว API นะครับที่เป็นสคริปต์เนี่ยเขียนไว้อยู่แล้วนะครับเราสามารถ Copy เอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะถูกใจสายเดฟเนาะแล้วก็ฟังฟีเจอร์ที่อยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คืออยู่ในหน้านี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของตัว security rating นะครับซึ่งมันก็จะเป็นการ alert นะครับออกมาว่าตอนนี้ configuration ของเราเนี่ยมันยังอาจจะไม่ถูกต้องตาม best practice เท่าไหร่นะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับก็คือโชว์บอกว่า SSH port เนี่ยมันเป็น port standard อยู่นะควรจะมีการเปลี่ยนนะครับเพื่อไม่ควรจะใช้ port 22นะเพราะ22เนี่ยใครๆก็เข้ามาดูได้เนาะก็ควรจะเปลี่ยนเป็นพอร์ตอื่นๆนะครับเราอาจจะใส่เป็น100022อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพื่อให้แฮกเกอร์หรือว่าคนไม่หวังดีเนี่ยเขาก็ต้องหาพอร์ตอื่นๆที่เราเปิดทิ้งไว้แทนนะครับไม่ใช่เปิด22ปุ๊บเจอเลยซึ่งแน่นอนในหน้านี้เองเนี่ยมันก็มี recommendation อื่นๆมากมายเลยนะครับอย่างเงี้ยก็โชว์มาหลายตัวอย่างเลยนะครับง่ายๆเลยก็เรื่องเซอร์นะครับเรื่องของidle timeout นะครับที่อาจจะมีการตั้งค่าเอาไว้ค่อนข้างจะนานนะครับเช่นในตัวอย่างนี้ก็คือตั้งไว้60นาทีนะครับโดย best practice แล้วเนี่ยควรจะตั้งแค่10นาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ถ้าเรา configuration ถูกต้องแล้วเนี่ยในการแก้ถูกต้องแล้วเนี่ยตัว alert ตัวนี้มันก็จะหายไปนะครับก็จะช่วยให้ทางแอดมินเนี่ยทำ hardening ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของตัวธีมนะครับที่มีการเพิ่มธีมใหม่ขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็น light theme back theme นะครับแล้วก็ retro theme นะครับที่ย้อนยุคไปเลยนะครับเป็นยุค 90 นะครับที่เป็นเวอร์ชันแรกๆของ Fortinet นะครับก็เอากลับมาให้ทุกคนได้หวนรำลึกถึงความหลังกันนะครับถ้าใครจะใช้ธีมไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ลง OS เวอร์ชัน7นะครับแล้วก็ผมแนะนำเลยว่าก็อาจจะเลือกเป็นไลท์ธีมนะครับเพื่อดูกราฟได้สวยงามมากขึ้นนะครับก็วันนี้อัปเดตเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ